สวัสดีครับเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นี่นะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากเลยนั่นก็คือเรื่องของการป้องกันตัวตามกฎหมายผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยมีคำถามในใจแหละว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆเนี่ยขอบเขตที่เราจะทำได้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ลองนึกภาพตามกันดูนะครับสมมุติว่าคืนวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าบุกเข้ามาในบ้านของเราเลยคำถามคือเราจะปกป้องตัวเองปกป้องคนที่เรารักได้มากน้อยแค่ไหนถึงจะไม่กลายเป็นว่าเราทำเกินกว่าเหตุแล้วกลายเป็นคนผิดไปซะเองคำถามนี้นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้เอาละครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์เลยนะเราจะค่อยๆเดินทางไปพร้อมๆกันทีละหัวข้อตามนี้เลยครับตั้งแต่สิทธิพื้นฐานของเราคืออะไรไปจนถึงสถานการณ์ที่มันซับซ้อนขึ้นอย่างเช่นถ้าเราเข้าใจผิดล่ะจะเป็นยังไงมาเริ่มกันที่จุดแรกสุดเลยนะครับสิทธิในการป้องกันตัวตามกฎหมายต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ช่องโหว่ของกฎหมายอะไรเลยนะครับแต่มันคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่กฎหมายมอบให้เราทุกคนเหมือนเป็นโล่หรือเป็นเกราะที่คอยคุ้มครองพลเมืองดีทุกคนครับในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 นี่เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าการป้องกันตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้และไม่มีความผิดและแกง่ายๆของมันก็คือในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เจ้าหน้าที่รัฐอาจจะยังเข้ามาช่วยเหลือเราไม่ทันท่วงทีเนี่ยกฎหมายอนุญาตให้เรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของเราหรือของคนอื่นก่อนได้ครับเอาล่ะครับมาถึงตรงนี้นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยคำว่าป้องกันที่กฎหมายจะยอมรับเนี่ยมันต้องเป็นยังไงแล้วศาลท่านจะดูจากอะไรบ้างคำตอบอยู่ใน4เงื่อนไขสำคัญนี้ครับทั้ง4ข้อนี้ต้องจำไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเหมือนเช็คลิสต์ที่ต้องมีให้ครบทุกข้อขาดไปแม้แต่ข้อเดียวไม่ได้เลยการกระทำของเราก็จะไม่ถือว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายทันทีที่กฎหมายต้องตั้งเงื่อนไขไว้แบบนี้ก็เพื่อสร้างความสมดุลนะครับระหว่างสิทธิในการปกป้องตัวเองกับการป้องกันไม่ให้คนฉวยโอกาสใช้เป็นข้ออ้างในการไปทำร้ายแก้แค้นกันทีนี้มีคำหนึ่งที่สำคัญมากคือคำว่าภัยใกล้จะถึงมันคืออะไรกันแน่ดูสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับถ้าคนร้ายกำลังชักปืนออกมาจากเอวอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยโอ้โหอันนี้ชัดเจนว่าภัยมันจนตัวแล้วจริงๆแต่ในทางกลับกันถ้าคนร้ายวิ่งหนีไปแล้วเราดันวิ่งไล่ตามไปทำร้ายเขาทีหลังแบบนี้จะถือว่าภัยมันผ่านพ้นไปแล้วนะครับการกระทำของเราจะไม่ใช่การป้องกันตัวอีกต่อไปและนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้านของเราเองเราไม่มีหน้าที่ต้องวิ่งหนีนะครับเราสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เลยนี่คือหลักการที่เรียกว่าไม่มีหน้าที่ต้องหนีเมื่ออยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเราครับเรามาดูอีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้กันบ้างครับเพราะทุกอย่างมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่และถ้าการป้องกันตัวของเรามันเลยเถิดไปล่ะมันจะกลายเป็นอะไรสถานการณ์แบบนี้แหละครับที่เรียกว่าการป้องกันเกินกว่าเหตุแต่กฎหมายในมาตรา 69 ก็มีความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับคือท่านก็เข้าใจว่าในภาวะที่เราตื่นเต้นตกใจหรือกลัวสุดขีดเนี่ยเราอาจจะทำอะไรที่มันดูรุนแรงเกินเลยไปบ้างซึ่งแม้ว่าการกระทำนั้นจะยังถือว่ามีความผิดอยู่นะครับแต่ศาลท่านมีดุลยพินิจที่จะลดโทษให้หรืออาจจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ถ้าเห็นว่ามันเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกในเสี้ยววินาทีนั้นจริงๆตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากๆเลยก็คือเรื่องรั้วไฟฟ้าครับการป้องกันทรัพย์สินด้วยวิธีนี้เนี่ยศาลมักจะมองว่าเป็นการป้องกันที่เกินกว่าเหตุเพราะมันมีลักษณะเป็นเหมือนกับดักที่รออยู่ใครเข้ามาก็โดนไม่ว่าจะเป็นโจรหรืออาจจะเป็นเด็กที่เผลอเข้ามาก็ตามศาลจะพิจารณาละเอียดมากเลยครับว่ามีป้ายเตือนชัดเจนไหมใช้ไฟแรงสูงเกินไปหรือเปล่ามีระบบตัดไฟอัตโนมัติไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะเข้าข่ายป้องกันเกินกว่าเหตุครับเอาละครับยังมีอีกหนึ่งหลักกฎหมายที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆแต่จริงๆแล้วมันต่างกันมากเลยนะครับนั่นก็คือบันดาลโทสะซึ่งเรื่องนี้มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้เมื่อการอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวนั้นมันฟังไม่ขึ้นดูจากตารางนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับจุดต่างที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงเวลาครับป้องกันตัวเนี่ยคือภัยมันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเลยเดี๋ยวนี้เลยแต่บันดาลโทสะคือภัยมันผ่านไปแล้วแต่เรายังโกรธแค้นจากการที่ถูกข่มเหงอย่างรุนแรงอยู่ผลทางกฎหมายก็ต่างกันชัดเจนนะครับถ้าป้องกันตัวโดยชอบคือไม่มีความผิดเลยศาลยกฟ้องแต่ถ้าเป็นบันดาลโทสะคือยังมีความผิดอยู่นะครับเพียงแต่ศาลจะพิจารณาลดโทษให้มีตัวอย่างจากคดีจริงที่เพิ่งตัดสินไปเมื่อปี 2567 นี่เองครับเรื่องคือจำเลยถูกคู่กรณีเตะที่หน้าก่อนจากนั้นเขาขับรถออกไปประมาณ600 เมตรเพื่อไปเอาอาวุธแล้วก็ย้อนกลับมาทำร้ายคู่กรณีแบบนี้ศาลมองว่ามันไม่ใช่การป้องกันตัวแล้วเพราะตอนที่ย้อนกลับมาทำร้ายเนี่ยภัยเฉพาะหน้ามันจบไปแล้วแต่การกระทำนั้นมันเกิดจากความโกรธที่ยังคุกรุ่นอยู่จากการถูกทำร้ายก่อนหน้าเลยเข้าข่ายบันดาลโทสะครับ
ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับในหนังเลยครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าภัยที่เราเห็นตรงหน้ามันไม่ได้มีอยู่จริงแต่เราเชื่อสุดใจเลยว่ามันคือเรื่องจริงลองจินตนาการตามนะครับสวนยางตอนกลางคืนที่มันมืดสนิทและเงียบมากจู่ๆก็มีรถแปลกหน้าคันหนึ่งขับเข้ามาในที่ของเราเป็นใครก็ต้องรู้สึกไม่ปลอดภัยและก็ต้องคิดไว้ก่อนละครับว่าอาจจะเป็นคนร้ายใช่ไหมครับแต่คำถามสำคัญก็คือไอ้เงาตะคุ่มๆที่เราเห็นในความมืดผ่านกระจกรถคันนั้นน่ะมันคือคนร้ายจริงๆหรือเป็นแค่ความเข้าใจผิดของเราเองกันแน่กฎหมายก็มีทางออกสำหรับเรื่องแบบนี้อยู่นะครับมันมีหลักที่เรียกว่าสำคัญผิดในข้อเท็จจริงอยู่ในมาตรา 62พูดง่ายๆก็คือศาลจะพิจารณาการกระทำของเราตามสถานการณ์ที่เราเชื่อว่ามันเป็นจริงในตอนนั้นแต่มันมีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งครับคือความเข้าใจผิดนั้นต้องไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของเราเองและนี่คือบทสรุปของคดีในสวนยางเคสนั้นครับคือศาลฎีกาที่ 5893/2567 ศาลมองว่าการที่เจ้าของสวนตัดสินใจยิงปืนออกไปทันที โดยที่ยังไม่ได้ลองตะโกนถามหรือยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการเตือนก่อนเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทและเป็นการป้องกันที่เกินกว่าเหตุครับสุดท้ายจึงตัดสินลดโทษให้เหลือจำคุก1 ปี 4 เดือนคือไม่ได้ยกฟ้องให้พ้นผิดไปเลยมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดเพื่อคิดตามไปพร้อมๆกันถึงความสัมพันธ์ร่วมตัวบทกฎหมายที่บางทีก็ดูเหมือนจะแข็งทื่อกับชีวิตจริงๆของคนเราที่ต้องตัดสินใจภายใต้แรงกดดันมหาศาลผมว่าแนวคิดนี้นี่ทรงพลังมากเลยนะครับในการต่อสู้คดีลักษณะเนี้ยเป้าหมายมันไม่ใช่แค่การท่องจำตัวบทกฎหมายไปพูดให้ศาลฟังแต่คือการเล่าเรื่องราวและบริบททั้งหมดเพื่อทำให้ศาลเข้าใจและเชื่อว่าคนคนนี้ไม่ได้มีเจตนาจะเป็นผู้ร้ายที่อยากจะทำผิดกฎหมายแต่เขากำลังทำหน้าที่พลเมืองดีที่พยายามปกป้องสิทธิของตัวเองในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นและไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นข้อสรุปสำคัญที่เราน่าจะได้จากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือกฎหมายเรื่องป้องกันตัวเนี่ยมันไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์ที่1+1ต้องเท่ากับ2เสมอไปนะครับแต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่มีความยืดหยุ่นที่พยายามจะทำความเข้าใจการตัดสินใจของมนุษย์ในเสี้ยววินาทีที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตและสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่าในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายแบบนั้นน่ะเส้นแบ่งบางๆระหว่างการเป็นผู้ปกป้องกับการกลายเป็นผู้กระทำผิดมันอยู่ตรงไหนกันแน่การที่เราเข้าใจหลักการเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อส่งเสริมให้ไปต่อสู้กับใครนะครับแต่เพื่อให้เรารู้เท่าทันและรู้ว่าการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์เหล่านั้นตั้งแต่แรกนั่นเองหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามครับ